สวัสดีครับช่องโคมจิวเวลรี่นะครับทำวิดีโอเกี่ยวกับงานจิวเวลรี่นะครับไม่ว่าแหวนต่างหูสร้อยคอสร้อยข้อมือทุกอย่างนะครับวันนี้พามาดูตัวเรือนเปล่านะครับเป็นแหวน3 วงนะครับทอง 18K 3 รูปร่างนะครับ3 แบบเลยครับแบบแรกเป็นแหวนน้ำเตยรูปหัวใจนะครับฝังเตยร่วมนะครับและแบบที่2เป็นหน้าสี่เหลี่ยมนะครับหน้าสี่เหลี่ยมนะครับด้านข้างฝังล็อกกลมนะครับฝังสอดนั่นเองนะครับข้างละ4 เม็ดนะครับและอีกแบบนึงเป็นหนังเตยล้อมนะครับเม็ดยอดตรงกลางนะครับแต่เป็นเพชรทั้งวงนะครับด้านข้างฝังไข่ปลาด้านข้างก้านแหวนนี่ฝังไข่ปลานะครับด้านหน้าแหวนฝังน้ำเตยนะครับเห็นไหมครับน้ำเตยนะครับ3 แบบ3 สไตล์นะครับพอดีก่อนจะฝังผมก็ถ่ายตัวเรือนเปล่าให้ดูก่อนนะครับเสร็จแล้วผมจะได้ถ่ายอีกรอบนึงจะได้เปรียบเทียบกันว่าฝังเสร็จแล้วจะได้สวยไหมครับจะมีความสวยขนาดไหนนะครับวงนี้ก็เป็นเตยร่วมนะครับแต่ด้านบนนี่เป็นเพชรฝังน้ำเตยรูปหัวใจนะครับแต่เป็นเพชรกลมเหมือนกันนะครับแต่ฝังให้ดูเป็นรูปหัวใจให้ได้นะครับนี่ผมก็ถ่ายดูก่อนนะครับวงนี้จะเงาหน่อยครับจะออกเหมือนสีทองขาวนะครับแต่เป็นสีทองนะครับเพราะขัดมาแล้วเป็นงานสำเร็จนะครับเป็นงานหล่อนะครับพอดีก่อนจะฝังผมเลยมาถ่ายให้ดูก่อนนะครับโอเคครับวิดีโอนี้แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ